เดี๋ยวก่อนเรียนน้องๆมีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะเข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลยโจทย์ข้อต่อมาเป็นข้อที่86เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ผิดช้อยหนึ่งบอกว่าสนามไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆไม่ว่าบริเวณนั้นจะเป็นที่ว่างหรือฉนวน 2. คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะไม่เคลื่อนที่ออกไปในแนวที่ขนานกับสายอากาศ 3. เศษของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่จุดใดเป็นจุดหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างเดียวกัน แล้วก็ช้อยที่ 4. ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่จะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาอย่างคงที่โอเคเราจะมาเช็คทีละข้อเลยตั้งแต่ข้อที่1ดูข้อ1ก่อนสนามไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆจริงปะจริงอันนี้คือประเด็นสำคัญของการเกิดสนามแม่เหล็กสนามไฟฟ้ากันเลยซึ่งมันจริงก็ทั้งที่บริเวณนั้นเป็นฉนวนหรือที่ว่างอันนี้ก็จริงเพราะว่าจากข้อที่แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าการเหนี่ยวนำนี้เนี่ยสามารถเกิดได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่ว่างหรือฉนวนก็สามารถเกิดได้ใช่ไหมข้อ1ก็เลยถูกต้องต่อมาดูข้อ2ข้อ2คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะไม่เคลื่อนที่ออกไปในแนวที่ขนานกับสายอากาศสายอากาศคืออะไรข้อนี้มาดูปกติแล้วแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดจากสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าที่เหนี่ยวนำกันและกันใช่ปะขอวาดรูปก่อนปึ๊บอันนี้ก็ทิศหนึ่งระนาบหนึ่งแล้วก็มีอีกระนาบหนึ่งซึ่งทั้งสองระนาบเนี่ยมันตั้งฉากกันสองระนาบนี้ตั้งฉากกันซึ่งสองระนาบนี้มันมีอะไรบ้างมันมีสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าซึ่งมันมีทั้งสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้ามันก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาประมาณนี้นะครับทีนี้เขาบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะไม่เคลื่อนที่ออกไปในแนวที่ขนานกับสายอากาศสายอากาศคืออะไรสายอากาศสายอากาศเป็นแนวที่ประจุวิ่งนะครับสายอากาศมันคือแนวที่ประจุวิ่งซึ่งแนวที่ประจุวิ่งมันคือแนวที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าถูกปะเป็นแนวสนามไฟฟ้าดังนั้นการที่สายอากาศเป็นแนวที่ประจุวิ่งหรือว่าแนวสนามไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นทิศที่มันตั้งฉากกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดังนั้นข้อ2มันก็ถูกต้องแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันไม่เคลื่อนที่ออกไปในแนวที่ขนานไม่ขนานเพราะว่าจริงๆแล้วมันตั้งฉากมันตั้งฉากกันโอเคก็ข้อนี้ก็ถูกนะหลายคนอาจจะแบบไม่คุ้นกับคำว่าสายอากาศแต่จริงๆแล้วสายอากาศก็คือแนวที่ประจุไฟฟ้าวิ่งซึ่งแนวที่ประจุไฟฟ้าวิ่งก็คือเป็นแนวของสนามไฟฟ้าแนวของสนามไฟฟ้าก็จะตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยข้อ2ก็เลยถูกต้องต่อมาข้อ3เฟสของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยที่จุดใดจุดหนึ่งเป็นอย่างเดียวกันพูดง่ายๆก็คือเขาบอกว่าเฟสเป็นเฟสเดียวกันจริงปะจริงถึงแม้ว่ามันจะไม่ทับกันก็ตามมันไม่ใช่ว่าแบบเป็นระนาบเดียวกันใช่ไหมมันเฟสเดียวกันแค่ตั้งฉากกันเท่านั้นเองเฟสเดียวกันแต่ตั้งฉากกันคำว่าเฟสเดียวกันนี่คือยังไงสมมติว่าสนามไฟฟ้าเป็นจุดที่มันเป็น180องศาสนามแม่เหล็กก็จะเป็น180องศาด้วย
หรือสนามไฟฟ้าเป็น60องศาเนี่ยสนามแม่เหล็กก็จะเป็น60องศาด้วยมันก็แค่คนละระนาบแต่ความต่างเฟสก็คือมันจะไปพร้อมๆกัน60องศา120 180 240อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆไปพร้อมกันมันแค่ไม่มาทับกันแค่นั้นเองแค่ตั้งฉากกันข้อ3ก็เลยเป็นข้อที่ถูกต้องก็เหลือข้อเดียวแล้วใช่ปะข้อ4บอกว่าประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่จะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาอย่างคงที่อันนี้ผิดเต็มๆเลยเพราะว่าการที่ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เนี่ยมันจะไม่เกิดคลื่นไม่เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าการจะเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้มันก็ต้องเกิดเมื่อประจุไฟฟ้ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหรือว่าความหน่วงใช่ไหมถึงจะเกิดดังนั้นข้อ4ก็เลยผิดไปก็จากทั้ง4ข้อนี้ก็จะพบว่าข้อที่ผิดมีข้อเดียวคือข้อที่4นะครับซึ่งข้อที่หลักๆเน้นๆเลยก็คือข้อ2เนี่ยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักคำว่าสายอากาศสายอากาศมันคือเป็นแนวที่ประจุไฟฟ้าวิ่งซึ่งแนวประจุไฟฟ้าวิ่งมันคือแนวของสนามไฟฟ้าแนวของสนามไฟฟ้าเนี่ยมันจะตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าส่วนข้อ3ก็เขาบอกว่าเฟสของสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นเฟสเดียวกันมันถูกต้องเพราะว่าเฟสเดียวกันมันก็แค่แบบเฟสเดียวกันแต่ว่าไม่จำเป็นต้องระนาบเดียวกันใช่ไหมมาระนาบตั้งฉากกันก็ได้เฟสเดียวกันก็อย่างเช่นถ้าสนามแม่เหล็กเป็น60องศาสนามไฟฟ้าก็จะเป็น60องศาด้วยอย่างนี้ข้อ3ก็เลยถูกส่วนข้อ4ผิดตรงที่ว่าประจุไฟฟ้าถ้าเกิดเป็นความเร็วคงที่เนี่ยมันจะไม่เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นเนี่ยมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อประจุมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหรือว่าความหน่วงนะครับข้อนี้ก็เลยตอบเป็นช้อยที่เรียนจบแล้วอย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนถามว่าในแอปได้เลยแล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะโหไอติมวินจีต้องชิมซะแล้วอร่อย